ต้องนับถือ ยังไง ชื่นชมเขา ทำไม เป็นนักร้องที่มีสัจจะที่สุดในประเทศ เรื่องอะไร นี้เรื่องของการมาออกรายการเรา อ๋อสัญญาไว้นี่ เขาสัญญาไว้เขามีเพลงใหม่เมื่อไหร่เขาก็จะมาออกรายการเราตลอด โอ้โห นี่เขาไม่รับงานนะ ใช่ครับ เขาไม่รับงานเพื่อมารายการเรา นี่วันหยุดเขาปกติเขามีวันหยุดที่ไหนปกติทำงานกี่เดือนหนึ่งกี่วัน เดือนหนึ่ง25 วันก็ได้ครับประมาณ25 วัน ก็ตี ได้ ไป 25 งานบางวันวิ่ง 2 งานอะคุณตีไปดิ อุ้ยรวยแล้วเดี๋ยวนี้ เหมือนทำงานใช้หนี้ครับ เฮ้ยคุณออกเพลงเยอะมากนะ เอาจริงๆช่วงเนี้ย เยอะมากเลยครับบอกผมก็งงมากแบบผมก็อัดไว้ แล้วก็ปีนี้ก็ปีนี้ได้ทำอัลบั้มครับลืมไป ในอัลบั้มจะมีกี่เพลง 5 เพลงครับมี5เพลง มีเพลงนะหน้าทองแน่นอนอะ มีเพลงหน้าทอง Rocket Festival อ่า มีเสี่ยว อ่า มีเมษาจะกลับไปแล้วก็มีโหยหาครับ5เพลง โอ้จะครบแล้วนี่มาโปรโมทที่เรา ใช่ครั อะ บ เกือบครบแล้วนะ นี่มาโปรโมทของเราก็2เพลงอย่างเพลงแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเสี่ยว เสี่ยว เอาจริงคำว่าเสี่ยวอ่ะผมไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดเหมือนกันหรือเปล่า อย่างเสี่ยวของโจอี้นี่เสี่ยว ถ้าภาคอีสานเนี่ยเสี่ยวเนี่ยแปลว่าแบบคู่หูสหายเพื่อนรักเลยแบบ รอ แบบเพื่อนสนิทผูกแขนด้วยกันผูกข้อมือ เอาละบ้านคุณอะ บ้านผมเสี่ยวนี่คือแบบเป็นคำเหยียดเว้ย เอาเหรอครับ บูลลี่กับผมเสี่ยวอ่ะ อ๋อ โคตรเสี่ยวแบบเอาง่ายๆอ่ะคือโทษนะคุณผู้ชมบ้านนอกอะโอ้ยเสี่ยวแต่งตัวโคตรเสี่ยวเลย แต่ว่าภาคอีสานคือแปลว่าเพื่อนรัก ใช่ เพื่อน ครับ สนิท เฮ้ยเซียวไปไหนเพื่อนเฮ้ยยังสบายดีบ่ วันนี้ผมถ้าถามคนแถวบ้านผมถามไปดิ ไปไหนเซียว เฮ้ยเสี่ยวตรงไหนเฮ้ยที่เป็นคน คำแปลเขาสิ คุณต้องดูภาคเขาด้วย อันนี้เป็นความรู้ใหม่ ใช่ นะครับ อันนี้เด็กราชบุรีถ้าฟังจะได้รู้ไงว่าเสี่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบมาว่าหรือว่าบูลลี่ ใช่ครับ อ่า เป็นเพื่อนสนิทมีประสบการณ์แบบว่า มีเสี่ยวไหม มีนะผมมีเพื่อนรักเยอะมากเป็นเสี่ยวกันนี่แบบ 3-4 คนที่เป็นสนิทกันมากๆที่โรงเรียนอะไรในสมัยเรียนมัธยมครับก็ชวนกันโดดเรียนหนีเรียนอะไรบ่อยมาก เหมือนวัยรุ่นทั่ว วัย ไป รุ่นทั่วไปแล้วก็แบบทำอะไรด้วยกัน ถ้าแบบเรื่องลำบากด้วยกันก็แบบพากันหนีเรียนแล้วมาแก้ศูนย์แก้รอด้วยกันเนี่ย กูเกือบไม่จบแล้วเสี่ยวเอ้ยเนี่ยนะ ใช่ครับก็แบบเฮ้ยก็มีนัดคุยกันนั่งคุยกัน 3-4 คนเนี่ยมึงจะเอายังไงกับชีวิตมึงชีวิตเราพวกเราเนี่ยมึงจะเรียนไม่จบแล้วมึงจะทำชีวิตยังไง มันไม่มีอนาคตนะเว้ย เออ พวกนี้ เออ พวกเวร เออ อันนี้คือ อันนี้ คือด่ากัน สี่ยว เอง ด่าเพื่อน ด่ากันเอง แบบอะไรก็ด่าแบบ เออ เราเนี่ยเราต้องแบบเป็นโกจบ เออ เรียนจบมัธยมให้ได้ เออ แบบแค่มัธยมไม่จบสมมติจะไปทำแบบอะไรได้อะไรแบบเนี้ยก็แบบคุยกันกับเพื่อนจนแบบพากันแก้รอแก้ศูนย์จนแบบจนสำเร็จจนเป็นเด็กกิจกรรมที่ของโรงเรียนอะไรเลยอะไรแบบนี้ครับ และทุกวันนี้เสี่ยวที่ว่าเนี่ยเขามีอาชีพการ เพื่อนผมนะแบบเพื่อนผมคนหนึงเป็นคนดูแลเกี่ยวกับการก่อสร้างเขาเรียกอะไรไม่รู้แล้วอีก ผู้รับเหมา ใช่ครับประมาณ เป็น นี้ ผู้รับเหมา แล้วอีกคนก็อีก2 คนเป็นตำรวจทั้ง2 คนเลย โอ้ยก็ได้ดิบได้ดีกัน เขา หมด ขนาดติดรอเขาได้เป็นตำรวจนะครับ ผมใช่ครับคือผมก็ยังงงมันเป็นตำรวจได้เฉยแล้วก็ เขาเพิ่งมาเก่งตอนโต ครับแล้วอีกคนหนึงก็เป็นทนาย อุ้ยเหรอ ใช่ครับ จริงปะเนี่ย ใช่ ไอ้ที่นั่งคุยกันว่าจะเรียนไม่จบเนี่ยแก้ศูนย์แก้รอ ใช่ครับ ได้ดีกันหมดทุกคนนะ ผมก็เลยว่าจะไปแบบจากเจอเพื่อนก็เลยว่าจะเป็นโจร เพราะคนหนึงเป็นทนายคนหนึงเป็นตำรวจแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพื่อน ใช่ครับ เดินสายไม่ได้เจอเพื่อนไปเป็นโจรเนี่ยได้เจอเพื่อนว่ะ โจรขโมยหัวใจครับ แม่ เอ้ย โถไอคนรักดี เออ ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดี